สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบังรีนะครับผมวันนี้ก็จะมาลงคลิปลำโพงนะครับลำโพง E898 นะครับผมตัวลายทหารนะครับก็วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับผมจะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับผมว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัวลำโพงนะครับ1ตัวนะครับเป็นลายทหารแล้วก็กระเป๋าแล้วก็รีโมท1อันนะครับแล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับ1อันแล้วก็ถ่านนะครับ2ก้อนแล้วก็อยู่ในรีโมทแล้วก็อยู่ในรีโมท1ก้อนนะครับก็เป็น3นะครับผมแล้วก็ไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนแถมให้ด้วยนะครับแล้วก็สายนะครับสายนี้ก็แถมให้เหมือนกันไม่ต้องใช้นะครับผมเพราะว่าที่กระเป๋าก็มีอยู่แล้วนะครับมีสายอยู่แล้วนะครับนะครับผมในกระเป๋านะครับตัวชุดใหม่นี้ก็มีบลูทูธด้วยนะครับชุดเก่าที่ลูกค้าสั่งชุดเก่านะก็ไม่มีบลูทูธชุดใหม่นี้ก็มีบลูทูธมาเรียบร้อยเลยนะครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ผมจะมาลองเสียงครับเป็นเสียงนกกระทานะครับเสียงนกกระทามีคนมาถามผมอยากจะต่อนกกระทาป่านะครับไม่รู้ว่านกกระทาทุ่งหรือว่านกกระทาป่านะครับแถวภาคใต้นี่ก็ที่บ้านผมนราธิวาสนี่ก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียงนะครับนี่ก็เปิดประมาณครึ่งนะครับเสียงดังเลยนะครับประมาณครึ่งก็พอแล้วเวลาไปต่อนะครับก็เปิดได้อีกนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะดังเสียงให้สุดนะครับดังเสียงดีเสียงชัดเจนเลยเดี๋ยวผมจะมาลองบลูทูธนะครับอันนี้ก็เวลาเราจะบลูทูธแล้วก็เราไปกดที่ตัวเครื่องนะครับตรงนี้นะครับผมวิทยุในตัวบลูทูธนะครับค้นหาบลูทูธได้เลยนะครับผมนี่ครับมันจะขึ้นเลยนะครับผมZS898BT นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับมาแล้วนะครับผมมันจะได้ยินเสียงนะครับแล้วก็เราก็ไปเปิด YouTube ก็ได้นะครับมาลองดูนะครับเสียงนกเสียงนกกว่านะครับ
เดี๋ยวเรามาลองเพลงดูนะครับค้นหาเพลงแนวโปรดง่ายๆด้วยแอป Google นะครับผมเสียงดีนะครับเสียงดีเรากดที่รีโมทได้เลยนะครับเปลี่ยนเสียงนะครับแล้วก็จะปรับเสียงนะครับคนที่มันช่ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักคำว่ารักคือใครต่อใครรักคือใครต่อใครแค่ไหนกับคำว่ารักที่คุณบอกดูเว้นส่องแสงยังแต่อายแต่เศร้าอายหลุดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรงงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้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 งงัดทั้งงัดทั้งงัดนะครับผมก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจลำโพงรีโมท E898 นะครับพร้อมเสียงนกแล้วก็ตัวนี้ก็ชุดใหม่มีบลูทูธได้กับโทรศัพท์นะครับฟังเพลงได้นะครับสนใจก็สั่งซื้อก็ติดต่อมาหาบางรีได้เลยนะครับผมเบอร์โทร 0849136883 แล้วก็ ID Line ก็เป็นเบอร์โทรนะครับโอเคครับสวัสดีครับ